เอ้ยนี่เราก็มาเที่ยวกันที่น้ำตกสายรุ้งจังหวัดอ่างทองนะครับ อยู่ที่จังหวัดระนองอำเภอกระเปอร์ครับเราจะมาดูว่าทริปนี้เราจะลื่นกี่รอบเราจะเละแค่ไหนนะครับประธานเปียกและฝนตกมากๆนะครับโอเคเราไปเริ่มเดินกันเลยนี่คือสภาพทางนะครับเละสุดๆไม่ควรมาทำวีล็อกในป่า มันทำไม่ได้ครับ เพราะว่ามันต้องมองทางเดิน ด้วย มันลื่น เพราะฉะนั้นวีล็อกในป่าไม่ควรทำนี่นะครับ การเดินข้ามน้ำรอบที่ 1น้ำใสเดินลุยน้ำมัน1 รอบสดชื่นตอนนี้เราก็เดินได้ประมาณ3 กิโลแล้วนะครับ เดินข้ามน้ำมาเรื่อยๆไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่เย็นสบายชุ่มฉ่ำข้ามน้ำอีกแล้วเจ้าที่บอกว่าเดินประมาณ5 กิโลนะครับก็จะเป็นทางที่เลาะริมน้ำไปเรื่อยจนกว่าถึงแคมป์วันนั้นถ้าถึงแคมป์แล้วก็ตั้งแคมป์เสร็จแล้วขึ้นน้ำตกกันต่อเลยทำเวลาให้ได้มากที่สุดถ้าจะได้มีเวลาที่น้ำตกนานๆนะครับเจรกรรมอีกแล้วนี่ละกรรมนี่คนละกรรมอันนั้นเขาบอกคนละกรรมคนละกรรมกับคนละยำโอ้นี่นะครับที่เจ้าหน้าที่เก็บละกรรมมาให้ละกรรมตกขอรีวิวละกรรมป่านะครับหวานแสดงหน้าความหวานดูหน่อยพี่ตุ้ยไม่แบ่งหนูอันนี้คือสีหน้าของความหวานหวานตาปิดนี่ได้หนูแก่นี่นะครับละกรรมป่าเจ้าหน้าที่เก็บมาให้นี่ละกรรม
สีหน้าของความหวานของเรา หวานนิดเดียว บ้างกินบ้าง ได้ดูหน้าของคนกินหวานหน่อยครับ หวานมาก หวานจริงเจ้าต้าคิดจะมาดูดเลือดใช่เหรอ นี่คือกำลังเดินขึ้นไปน้ำตกนะครับทางชันมากตั้งแคมป์คือชันเลยอ่ะเขาบอกจะระดับ1 ชั่วโมงอันนี้เหนื่อยแล้วคือทางลงเจ้าที่บอกว่าชัน95 องศายังไม่ 90นี่นะครับทางลงมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลอย่างใกล้ชิดนี่เป็นผู้หญิงที่สละขวดน้ำไปแล้ว ขวดน้ำไปแล้ว ขวดน้ำได้ทิ้งเธอไปแล้ว ขวดน้ำ ขวดน้ำหนีไปแล้วลงไปก่อนได้แล้วครับเราใกล้ถึงน้ำตกแล้วนู่นทางน้ำตกอยู่ข้างล่างเดี๋ยวเราไปดูน้ำตกกันดีกว่านี่ครับเราก็มาถึงน้ำตกแล้วเดินโคตรไกลอ่ะบรรยากาศตกของเราสวยมากคุ้มค่ากับการมาดูเดี๋ยวเอาน้ำตกบรรยากาศตกให้ดูอีกรอบนึงนี่นะครับน้ำตกของเราอลังการมากนี่ครับกิจกรรมยามดึกของพวกเรา หลังจากเดินป่ากันด้วยความเหนื่อยแล้วก็ไปอีกเติมความสุขจากน้ำตกมาแล้วจะมาอิ่มท้องกันต่อวันนี้จะกินชาบู หมดจะไม่เอามาก็ไม่เอามากันเลยนะ
น้ำกลับกัน เนื่องจากว่าน้ำป่ามา เรามาดูกันว่า การเดินกลับครั้งนี้จะเป็นยังไงนะครับ คือจะมีเจ้าหน้าที่คอยช่วยพยุงตลอดทางครับ ตามเหมือนจำแต่ ครับ ที่จะมัดเชือก จับเชือกเลยนะคะ ได้ครับ นี่นะครับเป็นทางเดินกลับของเรา อันตรายมากแต่เราจะไปให้ถึง เนื่องจากว่าน้ำป่ามาเราเดินในน้ำตกไม่ได้เหมือนขามาเราเลยต้องเดินเลาะผาริมน้ำตกกลับไปนะครับ อันตรายมาก ตอนเดินด้วยความระมัดระวังเป็นอย่างสูงเพราะมันลื่นแล้วก็เปียกแล้วทางมันแคบมากครับคือตีนต่อตีน หลังจากเดินออกมาสักระยะหนึ่งเจ้าที่ต้องขอให้หยุดเพื่อไปกำหนดเส้นทางใหม่ที่จะกลับไปนะครับ เพราะว่าน้ำป่ามันมาทำให้ทางตัดขาดหมดเลยกำลังศึกษาเส้นทางใหม่คาดว่าจะได้เดินตัดเขากันอีกหลายๆลูกนี่ครับจากการสำรวจเส้นทางแล้วเจ้าหน้าที่บอกว่าต้องเดินตัดเขาอันนี้คือเส้นทางใหม่เปิดเมื่อกี้นี้มะไฟป่าถึงแล้วนะครับ กับการเดินที่ทรหดมากวันนี้ ตั้งแต่ 9 โมงถึง 5 โมงเย็น